สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับผมพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นแกลลอนนะครับผมเป็นแกลลอน4 ลิตรเป็นแกลลอนเนื้อหนาครับที่เราหลังจากการใช้งานแล้วจะนำแกลลอนตัวนี้กลับมาใช้งานอีกครั้งครับโอเคครับติดตามชมนะครับจากแกลลอนพลาสติกแกลลอนเหลือใช้ครับดีกว่าทิ้งไปครับช่วยกันคนละไม้คนละมือในการลดปริมาณขยะของโลกเราครับผมโอเคครับติดตามชมกันนะครับผม